สวัสดีครับวันนี้ RPM Car Wash มาขอนำเสนอครับรถ GT86 ครับเคลือบชูดนาโนเทค DLS 9H 2 โค้ดครับผมคันนี้ฝากระโปรงเหมือนจะทำสีมา2ชั้นนะครับชั้นหนึ่งเป็นตัวลายเคปลาร์ครับส่วนอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นลายของรอยสีขาวนะครับผมก็เคลือบแก้วแล้วออกมาอย่างนี้ฮะถ่ายตอนโอเพครับรถสีขาวจะทำให้ดูที่เงาที่สุดครับคันนี้แต่งไปเยอะมากครับผมยังไม่ทราบว่าของแต่งนี้หมดไปเท่าไหร่แต่ที่รู้ว่าเยอะเหมือนกันทั้งภายนอกและภายในเดี๋ยวเราถ่ายภายนอกให้ดูก่อนครับเพราะว่าเราโชว์งานเราก่อนชุดนาโนเทค DLS 9H เป็นยังไงนะฮะคันนี้ของแต่งเต็มคันตีโป่งมาด้วยครับอันนี้เป็นของแต่งจากญี่ปุ่นเลยนะครับผมแล้วก็ชิ้นนี้เป็นของแต่งครับ TRD Sport ครับผมเงาเห็นครับเงาขึ้นเห็นได้ชัดครับผมตัวเคปลาร์ครับผมอันนี้ก็เงาขึ้นเห็นได้ชัดครับเป็นกระจกเลยนะฮะท่านผู้ชมเห็นท่านจะทราบนะครับผมเรามาดูครับนี้น่าจะเป็นขับของมาครับสิ่งที่เห็นได้ชัดของการเคลือบเคปลาร์นะครับผมจะทำให้ตัวของเคปลาร์ครับเห็นเด่นชัดขึ้นมานะครับลายจะชัดขึ้นนะครับผมนี่เดี๋ยวเราดูจากภายนอกนะครับผมคันนี้ภายในเดี๋ยวเราไปดูในรูปนิ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะต้องขอบคุณครับเจ้าของรถคันนี้ครับเพื่อเฟื้อรถมาให้เราได้ทำกันนะครับผม GT86 คันนี้ขอโชว์ความเงางามเพียงเท่านี้ครับ RPM ขอบคุณครับผม